เดี๋ยวแม่ทำให้ค่ะเดี๋ยวนะคะ อันนี้เป็นชุดที่แม่ประดิษฐ์นี่ถุงช้อปปิ้งมานะคะข้างในแล้วก็เสื้อผ้าขนหนูอย่างนี้ใช่ไหมคะน้อยหมวกแดงของแม่เสื้อกันหนาวข้างในดูสิคะน่ารักเลยโอเคค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายทุบ